ผมเด็กชายกิตวัฒน์มีนาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5มาจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลเกาะพะงันที่ผมจะมาบรรเลงเดี่ยวและนาดพื้นเพลงไม่อัตราชนิดเดียวเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ